พอฉีดมาได้กลิ่นเลยอะก่อนนะคะเอาไว้เนี่ยไม่สั่ง
เครียดอีกกูต้องแตกไข่ออกมาถ้ามันตกไปแล้วเขามองไม่เห็นที่เราเขียนว่าเผ็ดน้อยวะสักตู้นี่อาจจะเผ็ดน้อยหรอเครียดไม่ลองกินดูก่อน เพราะว่าพริกเราเผ็ด แค่ได้กลิ่นก็รู้แล้วว่าเผ็ด ต้มน้ำ อื้อหือ เผ็ดเลยเผ็ดปะ